สำหรับเพื่อนๆที่อยากสนับสนุนคลิปวิดีโอของหนิงสิริโครเชต์สามารถอุดหนุนสินค้าของเราได้ที่ ningsiri.com/shop ขอบคุณนะคะอุปกรณ์ที่ใช้วันนี้นะคะหนิงใช้เข็ม 5/0 นะคะหรือว่า 3 มิลเพื่อนๆจะใช้แบบขนาดอื่นก็ได้เหมือนกันนะแล้วก็ไหมนะคะเป็น Baby Silk นะคะขนาด 2.20 มิลหรือบ้านเราเรียกว่า4พายนะคะหนิงก็ยังไม่เคยนับพายเขาหรอกเพราะว่ามันก็นับยากอยู่เอาเป็นว่า 2.20 มิลนะจ๊ะแล้วก็เป็นที่รัดผมนะคะจะใช้แบบไหนก็ได้แต่ว่าแนะนำว่าควรจะเป็นแบบที่ค่อนข้างแน่นนะคะถ้าเกิดเป็นแบบที่ลวดเหมือนรุ่นก่อนที่หนิงเคยมาสอนน่ะมันจะขาดง่ายนะคะเราก็เลือกที่มันแข็งแรงนิดนึงนะแข็งแรงมากๆก็ได้จะได้ใช้นานๆนะคะกรรไกรแล้วก็ที่ขั้นลายค่ะเดี๋ยวเรามาดูขั้นตอนการถักเลยนะคะเราจะร้อยไหมเข้ามาที่นิ้วแบบนี้นะคะเสร็จแล้วนะคะเราก็จะนำตัวยางรัดผมนะคะมานี่นะคะเกี่ยวลอดห่วงมาอย่างนี้เลยนะคะแล้วก็เกี่ยวไหมลอดไหมสีชมพูมาเหมือนกันทีนี้นะคะเราก็ถักนี่นะคะเราก็จิ้มลงไปในห่วงสีดำยางรัดผมนะคะถักทับไหมสีชมพูปลายไหมด้วยนะเหลือปลายยาวเลยนะคะแล้วก็ตวัดไหมเกี่ยวเข้ามาค่ะมี2ห่วงรวบเดี๋ยวจะซูมเข้าไปให้ดูใกล้กว่านี้นะคะจิ้มลงไปนะคะเกี่ยวไหมเข้ามา2ห่วงรวบจิ้มลงไปเกี่ยวไหมขึ้นมารวบนะคะถักให้แน่นนะคะแล้วก็รอบตัวงานเลยนะคะแบบนี้นะคะอย่างนี้เรียกว่าถักคอทอนะคะเราก็จะถักให้รอบเลยวิธีการที่ขึ้นต้นตัวงานถักนะคะสำหรับที่ยางรัดผมนะคะเราก็จะขึ้นต้นแบบนี้นะคะแทบจะทุกๆแบบเลยเนาะนี่นะคะเดี๋ยวให้เพื่อนๆนะคะไปถักให้ได้รอบงานก่อนนะคะรอบเส้นแล้วก็กลับมาเจอกันนะคะตอนนี้นะคะเราถักมาถึงตรงนี้ใช่ไหมคะตรงนี้มันจะถักหุ้มยากนะคะเราก็ไม่ต้องถักนะเราถักเป็นโซ่นะคะ2หลักแต่ถ้าใครที่ไม่มีแบบนี้นะคะก็ให้ถักจนเต็มเลยได้เสร็จแล้วนะคะเราก็จะมารอห่อนะคะลงบนโซ่นี่บนหลักแรกตรงนี้นะคะลงบนหลักแรกตรงนี้เกี่ยวไหมมานะคะแล้วก็นำห่วงซ้ายมือลอดมาขวามือค่ะไหมต้องตึงนิดนึงนะคะมันจะได้ทำง่ายๆแล้วก็ขึ้นต้นนะคะโซ่3หลักแบบนี้นะคะแล้วก็ถักพอ1คอค่ะพัน1ครั้งจิ้มลงไปในหลักถัดไปนะคะเกี่ยวไหมขึ้นมารวบทีละ2ห่วงนะคะแบบนี้เราจะถักพอ1คอนะคะไปในทุกๆหลักเลยจนครบรอบนะคะพันจิ้มลงไปในหลักนะคะเกี่ยวไหมขึ้นมา
รวบทีละ2ถักไปในทุกๆหลักให้เต็มนะคะแถวนี้แบบนี้นะคะเดี๋ยวให้เพื่อนๆนะคะไปถักให้เสร็จนะคะแล้วก็กลับมาดูวิธีการขึ้นตัวลายต่อไปกันนะคะนี่นะคะเมื่อเราถักมานะคะจนถึงตรงนี้เขาจะมีโซ่2หลักใช่ไหมให้เรานะคะถักพอ1คอคล้องไปเลยนะคะถัก2ครั้งคล้องไปเลยแล้วก็เราห่อตรงหลักที่3แบบนี้นะคะเนี่ยค่ะงานก็จะเป็นลักษณะนี้แล้วต่อมานะคะเราจะทำเป็นดอกไม้นะเราจะขึ้นต้นนะคะ1 2 3 4 5นะคะโซ่5เสร็จปุ๊บก็ให้ขั้นลายในโซ่หลักที่5ไว้ก่อนนะคะดอกไม้ก็ทำง่ายๆค่ะก็คือถัก1 2 3โซ่3แล้วก็พอ1คอนะคะ2ครั้งลงในช่องที่เราขั้นลายไว้เลย1 2นะคะแล้วก็โซ่3จิ้มลงไปในหลักเดียวกันนะคะรอหอต่อมาโซ่3ค่ะ1 2 3พอ1คอ2ครั้งนะคะ1 2โซ่3รอหอค่ะเราจะทำทุกอย่างนะคะอยู่ในช่องนี้ช่องเดียวเลยนะคะเสร็จแล้วก็ถักโซ่3เหมือนเดิมค่ะเราจะทำทั้งหมดประมาณ5กลีบนะคะถักเหมือนเดิมพอ1คอ2ครั้งแล้วก็ตามด้วยโซ่3รอหอในห่วงวงกลมนี้ต่อมาค่ะโซ่3พอ1คอ2ครั้งแล้วก็ตามด้วยโซ่3รอหอนะคะเสร็จแล้วก็โซ่3พอ1คอ2ครั้งจะถักแบบยากนิดนึงเพราะมันจะเริ่มเกะกะแล้วนะคะเสร็จแล้วก็ถักโซ่3แล้วก็รอหอค่ะนี่นะคะอันนี้ก็ได้ทั้งหมด5กลีบนะคะเสร็จแล้วนะคะถักโซ่4หลักค่ะ1 2 3 4นะคะโซ่4หลักทีนี้นะคะเราก็จะนับนะคะเว้น1 2 3มารอหอนะคะลงในหลักที่3ค่ะข้างล่างเราเว้นอย่างนี้นะคะเว้นช่องว่างอันนี้ก็คือจะเป็นดอกไม้แล้วเราห่อเสร็จนะคะเราก็จะขึ้นต้น5โซ่5นะ1 2 3 4 5ขั้นลายไว้ในโซ่หลักที่5แล้วเราก็จะถักดอกไม้เหมือนดอกแรกเนี่ยนะคะเราจะทำไปเรื่อยๆแบบนี้เลยนะคะโซ่3พอ1คอ2ครั้งลงในหลักเดียวกันแล้วก็โซ่3รอหอนะคะโซ่3พอ1คอ2ครั้งนะคะลงในหลักเดียวกันแล้วก็โซ่3
เนี่ยค่ะเดี๋ยวเพื่อนๆนะคะไปทำแบบเดียวกันนี้นะคะ5กลีบนะเหมือนกันเลยเสร็จแล้วพอถักเสร็จใช่ไหมคะเราก็จะโซ่4ข้างล่างเว้น2หลักมาเราห่อหลักที่3ทำอย่างเงี้ยค่ะไปจนรอบชิ้นงานนะคะเดี๋ยวเราไปทำแล้วก็พอใกล้ๆตอนที่จะจบงานนะคะเรากลับมาเจอกันอีกครั้งหนึ่งนะคะเมื่อเราถักมาโดยรอบแล้วนะคะเนี่ยหนิงก็จะจบงานนะคะเว้น4หลักพอดีเราห่อนะคะแล้วก็ล็อกอีกทีหนึ่งก็จะจบงานแล้วนะคะดึงให้แน่นทีนี้เราก็จะเก็บปลายไหมนะคะเกี่ยวลงมาข้างล่างแล้วก็คล้องเก็บในหลักอื่นๆนะคะค่ะก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยค่ะที่มัดผมนะคะลายดอกไม้เดี๋ยวเราไปดูสรุปงานกันนะคะก็ถักเสร็จเรียบร้อยนะคะสำหรับที่รัดผมนะคะลายดอกไม้รอบๆแบบนี้นะคะหวังว่าเพื่อนๆจะชอบนะอันนี้เป็นถักง่ายๆแล้วก็ใช้ไหมไม่เยอะด้วยนะคะ100 กรัมเนี่ยทำได้ประมาณสัก6ชิ้นนะคะ6-7 ชิ้นนะคะเราสามารถที่จะทำขายด้วยนะคะแล้วก็ใครที่ถักแล้วติดขัดตรงไหนนะคะเขียนถามใต้วิดีโอนี้ได้นะแล้วก็ฝากไลค์ฝากแชร์ฝาก Subscribe กันด้วยนะคะเพื่อที่เวลาที่หนิงลงวิดีโอใหม่ๆเพื่อนๆจะได้เห็นกันด้วยนะแล้วก็เราพบกันคลิปวิดีโอหน้านะคะว่าหนิงจะมีอะไรมาฝากอีกนะคะสวัสดีค่ะ